สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาชวนถักหมวกไหมพรมสำหรับเด็กทารกหรือเด็กแรกเกิดกันนะคะขนาดสำเร็จหมวกจะมีความสูง13เซนติเมตรเส้นรอบศีรษะประมาณ16หรือ17เซนติเมตรตัวหมวกถักด้วยลายพื้นฐานแต่งเป็นลายโบจากการถักโซ่นะคะลายที่ใช้ในการถักเป็นลายพื้นฐานทั้งหมดนะคะนั่นก็คือใช้ดับเบิลโครเชต์หรือ F หรือพอ1คอและการถักโซ่ขนาดของหมวกสามารถปรับไปเป็นขนาดหมวกของเด็กโตหรือหมวกของผู้ใหญ่ได้นะคะวันนี้ไหมจะใช้ไหมพรมเบบี้ซิลขนาด4พลายถักกับเข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์5เริ่มต้นถักให้เราทำห่วงวงกลมเมจิกริงขึ้นมานะคะถักโซ่3ครั้งความสูงจะเท่ากับการถัก F หรือถักดับเบิลโครเชต์นะคะถักดับเบิลโครเชต์หรือ F ลงไปที่ห่วงวงกลม11ครั้งสำหรับมือใหม่นะคะการถักดับเบิลโครเชต์หรือสัญลักษณ์ F เราจะพันเข็มแล้วถักลงไปที่ห่วงวงกลมเกี่ยวไหมขึ้นมามีไหมบนเข็มด้วยกันทั้งหมด3เส้นปลดเข็มทีละ2เส้น2ครั้งนะคะถักซ้ำแบบนี้จนได้ F ครบ11ครั้งค่ะเมื่อถัก F ได้11ครั้งเราจะนับหลักโซ่3เป็นหลักที่1นะคะรวมกับ F 11ครั้งเราก็จะมี12หลักด้วยกันนะคะขั้นตอนต่อไปดึงปลายของไหมให้แถวกระชับเข้ามานะคะทำการเชื่อมติดแถวด้วยการแทงเข็มลงไปที่โซ่ที่3ของหลักแรกนะคะเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาถักลอดห่วงเลยค่ะเสร็จแถวที่1แล้วนะคะต่อไปขึ้นแถวที่2เริ่มต้นหลักแรกถักโซ่3ครั้งแถวนี้เราจะขยายขนาดของวงกลมออกไปด้วยการถักดับเบิลโครเชต์หรือ F หลักละ2ครั้งทุกๆหลักเลยนะคะถัก F ครั้งที่1แล้วต่อไปถัก F ครั้งที่2ลงในหลักเดียวค่ะถักหลักละ2ครั้งแบบนี้วนไปจนได้ครบ11ครั้งนะคะ
ถักวนไปแบบนี้จนครบรอบแถว ส่วนขั้นตอนที่ซ้ำกันเดี๋ยวข้ามไปเจอกันเมื่อถักจบแถวแล้วนะคะ เมื่อถักมาจนจบแถวแล้ว ในหลักที่เป็นโซ่3ตรงนี้จะยังไม่มีคู่นะคะ ให้เราถัก F ลงไปอีก1ครั้งก็จะครบ12คู่หรือ24หลักนะคะทำการเชื่อมติดแถวกับหลักแรกค่ะขึ้นต้นแถวใหม่ถักเหมือนเดิมนะคะถักโซ่3ครั้งแทนการถัก F หลักแรกค่ะต่อไปในแถวนี้เราจะยังคงขยายขนาดของวงกลมอยู่ด้วยการถัก F หลักละ2ครั้งสลับกับหลักละ1ครั้งนะคะหลักแรกถัก F ลงไป2ครั้งหลักต่อไปถัก F ลงไป1ครั้งต่อไปนะคะเราก็ถักสลับกันไปแบบนี้จนได้11ชุดด้วยกันนะคะหลักถัดไปถัก F ลงไป2ครั้งต่อไปถัก F 1ครั้งค่ะถักสลับกันไปแบบนี้วนไปจนได้ครบรอบแถวเลยนะคะข้ามไปเจอกันเมื่อถักจบแถวแล้วนะคะเมื่อถักวนมาจนครบรอบแถวหลักสุดท้ายจะเป็นหลักที่ถักลงไป2ครั้งนะคะทำการเชื่อมติดแถวกับหลักแรกที่เป็นโซ่3ค่ะจากนั้นต่อไปแถวที่4ขึ้นต้นถักโซ่3ครั้งเหมือนเดิมนะคะแถวนี้ยังคงขยายขนาดของวงกลมให้เราถัก F ลงไป2ครั้ง1หลักสลับกับการถักหลักเดี่ยวๆ2ครั้งนะคะแถวก่อนหน้านี้ให้สังเกตเราจะถัก F หลักเดี่ยวๆ1ครั้งส่วนในแถวที่4นี้เราจะถัก F หลักเดี่ยวๆ2ครั้งบวกเพิ่มมา1หลักนั่นเองนะคะหลักแรกถัก F ลงไป2ครั้งในหลักเดียวต่อไปถักหลักละ1ครั้งต่อกัน2หลักค่ะตรงนี้ถือเป็น1ชุด F 2ครั้ง1หลักกับ F หลักละ1ครั้ง2หลักติดกันนะคะถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนได้ครบ11ชุดนะคะถักวนมาจนครบรอบแถวในชุดสุดท้ายจะมี F 2ครั้ง1หลักและ F 1ครั้ง1หลักนับรวมกับหลักที่เป็นโซ่3แทน F หลักเดี่ยวก็จะครบชุดพอดีนะคะขึ้นแถวต่อไปแถวที่5ให้เราถักโซ่3ครั้งแทน F หลักแรกหลักต่อไปถัก F 2ครั้งลงในหลักเดียวแถวนี้จะเพิ่มหลักเดี่ยวๆขึ้นมาเป็น3หลักติดกันนะคะตรงนี้ถือเป็น1ชุดนะคะถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ
มื่อถักวนมาจนครบรอบแถวชุดสุดท้ายจะเป็นการถัก F 2 ครั้ง1หลักและถัก F หลักเดี่ยวๆ2หลักมารวมกับหลักโซ่3ก็จะเป็น1ชุดนะคะทำการเชื่อมติดแถวต่อไปในแถวที่6เราจะไม่ขยายขนาดของวงกลมหรือขนาดของหมวกแล้วนะคะเพราะหมวกใบนี้จะเป็นไซส์สำหรับเด็กทารกหรือเด็กแรกเกิดแต่ถ้าใครต้องการถักหมวกขนาดใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะเป็นของเด็กโตหรือผู้ใหญ่ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวที่ขยายขนาดของวงกลมได้โดยการเพิ่มหลักเดียวๆไปแถวละ1หลักนะคะและเมื่อไปถึงแถวที่เราไม่ต้องการขยายขนาดของวงกลมแล้วเราก็ถัก F หลักละ1ครั้งก็จะได้รูปร่างของหมวกที่มีลักษณะตรงลงไปก็คือเป็นด้านข้างของตัวหมวกนั่นเองนะคะในแถวที่6นี้เราจะถัก F หลักละ1ครั้งวนไปจนครบรอบแถวค่ะเมื่อถักวนมาจนครบรอบแถวก็ทำการเชื่อมติดแถวที่โซ่ที่3ของหลักแรกนะคะต่อไปวิธีการขึ้นต้นแถวใหม่ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะถักโซ่ขึ้นไป3ครั้งแทนการถัก F หลักแรกตรงนี้ให้เราลองวัดขนาดดูก่อนก็ได้นะคะส่วนที่เป็นตรงกลางของศีรษะตรงนี้หมวกเด็กทารกจะมีขนาด7เซนติเมตรนะคะและวัดดูเส้นรอบศีรษะส่วนที่เป็นส่วนกลางโค้งมนนะคะก็จะได้15เซนติเมตรคูณ2ก็คือ30เซนติเมตรนั่นเองนะคะซึ่งถ้าขนาดยังเล็กเกินไปเราก็สามารถเพิ่มแถวที่ขยายขนาดของวงกลมโดยการเพิ่มหลักเดียวๆไปแถวละ1หลักนะคะสังเกตดูจากตรงนี้ก็ได้นะคะตรงนี้จะมีหลักเดียวๆเพิ่มขึ้นทีละ1หลักในแต่ละแถวนะคะต่อไปแถวที่7แถวที่8และแถวที่9ให้เราถักเหมือนแถวที่6เลยนะคะเราก็จะได้รูปร่างของหมวกที่มีลักษณะตรงลงไปนะคะตรงนี้ถักมาถึงแถวที่10ถ้าใครต้องการถักหมวกแบบเรียบๆหรือสำหรับเด็กผู้ชายก็สามารถถัก F ทุกหลักก็ได้นะคะแต่ใบนี้จะใส่ลูกเล่นเข้าไปโดยการแต่งเติมลายโบนะคะก่อนจะจบแถวในแถวที่10เราจะข้ามไป9หลักโดยเราจะทำการถักโซ่9ครั้งแทนนะคะถักโซ่9ครั้งแล้วเราก็ทำการเชื่อมติดแถวที่โซ่ที่3ของหลักแรกค่ะแถวที่10จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเราก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้ต่อไปอีก2แถวจนถึงแถวที่12นะคะ
ต่อไปเมื่อเราถักมาถึงแถวที่13ตรงนี้เราจะมีลายโซ่3แถวแล้วนะคะในแถวที่13เราจะรวบลายโซ่เพื่อทำเป็นตัวโบนะคะให้เราถักโซ่4ครั้งจากนั้นเราจะรวบสายโซ่เพื่อทำลายโบให้เราถักควักธรรมดาลงไปที่หลักที่5นะคะตรงนี้หลักที่5จะเป็นตำแหน่งกึ่งกลางพอดีนะคะถักรวบทุกโซ่เข้าด้วยกันจากนั้นถักโซ่ต่อไปอีก4ครั้งทำการเชื่อมติดแถวนะคะถักเลื่อนห่วงเดินหน้ามาอีก1หลักจากนั้นก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะเกี่ยวปลายไหมไปเก็บที่ด้านในของตัวหมวกค่ะเสร็จแล้วค่ะหมวกถักไหมพรมสำหรับลูกรักค่ะแต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และฝากกด Subscribe หรือกดติดตามให้แม่แต่ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ